ความรู้สึกอึดอัดจะเป็นเรื่องธรรมชาติและมันจะมีประโยชน์โดยเฉพาะการสื่อสารในเรื่องยากๆเราจะพูดผิดเราจะถามคำถามโง่ๆในบางครั้งเราจะพูดสิ่งที่เราไม่ตระหนักว่ามันล้ำเส้นแต่เมื่อความอึดอัดเหล่านั้นเกิดขึ้นเราควรใช้โอกาสเหล่านี้เป็นโอกาสในการเรียนรู้มากกว่าการกล่าวโทษตัวเองหากคุณต้องการที่จะทำให้คนมีความเชื่อบางอย่างแล้วอยากให้เขาค่อยๆโดนโน้มน้าวหรือเปลี่ยนความเชื่อในสิ่งที่คุณเชื่อว่ามันดีกับเขาจงจำกฎข้อนี้ไว้เลยครับกฎข้อนี้สำคัญมากจงสรรเสริญผู้อื่นให้พวกเขารับรู้ว่าท่านได้ยินอารมณ์ของพวกเขา รู้สึกว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงเร็วใช่ไหมครับรู้สึกจัดการชีวิตตัวเองมันยากขึ้นวันนี้เราจะมาแก้สิ่งนั้นกันครับถึงแม้มันจะมีบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้แต่จะมีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากและถ้าคุณควบคุมสิ่งนี้ได้คุณจะควบคุมทุกอย่างในโลกนี้ได้เลยสิ่งนั้นครับคือตัวท่านเองเพียงแค่ว่าคุณไม่ยอมแพ้และวินัยชีวิตจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้คุณก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นไปได้สัมมนานี้ครับจัดขึ้นในเดือนสิงหาคม 2568 บัตรซิลเวอร์คุณจะได้เรียนออนไลน์2วันในวันที่13และ14สิงหาคมและบัตรโกลครับหากคุณอยากจะมาเจอสัมมนาสดแบบออนไซต์ลงมือทำจริงๆเจอเวิร์กช็อปจริงๆเจอคอมมูนิตี้จริงๆเราจะมาได้เจอกันตัวเป็นๆด้วยสามารถดูรายละเอียดได้ที่ Line @@the_library หรือจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับและเวลามาเจอกันครับเราจะมาค้นหาเครื่องมือนี้ไปด้วยกันเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในพาร์ทที่ 6 ของ Super Communicators ครับเราจะมาพูดถึงกฎข้อสุดท้ายครับการสนทนาแบบที่ว่าเราคือใครทุกท่านยังจำบทสนทนาทั้ง3รูปแบบได้ไหมครับที่ผมจะพูดถึงการสนทนาทั้ง3รูปแบบไม่ว่าคุณจะอยู่ในรูปแบบการสนทนาไหนนะครับมันจะไม่พ้น3ตัวนี้1คือเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร2คือเรารู้สึกอย่างไรและตัวที่3คือเราเป็นใครการสนทนาของมนุษย์การสื่อสารของมนุษย์จะไม่พ้น3เรื่องนี้คุณผู้ฟังลองสังเกตดูก็ได้ครับไม่ว่าคุณจะพูดคุยอะไรกับใครมันก็จะอยู่แค่3ตัวนี้เลยเช่นเราคุยว่าเราจะไปกินข้าวโอเคเรื่องนี้เกี่ยวกับการกินข้าวแต่ถ้าผมชวนคุณไปกินข้าวแล้วอยู่ดีๆคุณไม่อยากไปกินด้วยเอ้ยลึกๆแล้วคุณรู้สึกอย่างไรงั้นเรามาคุยเรื่องนี้กันหน่อยหรือเวลาผมมีคอนฟลิกต์กับคุณผู้ฟังแล้วเราจะต้องคุยกันทำไมคุณถึงโกรธง่ายมากเลยเวลาผมพูดถึงประโยคนี้ผมก็อาจจะต้องดูแล้วว่าเอ๊ะมันไปกระทบกับอัตลักษณ์ของคุณมากน้อยแค่ไหนคุณถึงรู้สึกไม่ค่อยดีดังนั้นเราจะมาพูดถึงกฎข้อที่4ครับกฎข้อที่4สำรวจว่าอัตลักษณ์มีส่วนสำคัญในการสนทนาครั้งนี้หรือไม่ผมอยากให้คุณผู้ฟังดูคำนี้ให้ดีนะครับอัตลักษณ์ อัตลักษณ์ครับคืออะไรก็ตามที่บ่งบอกว่านี่แหละคือตัวฉันตัวเราตัวผมเราทุกคนล้วนมีอัตลักษณ์ในตัวเองจะเรียกว่าการยึดถือในตัวเองหรือการเชื่อในตัวเองหรือแม้แต่คุณจะเรียกว่าอีโก้ก็ยังได้แต่ส่วนที่สำคัญครับข้อที่4สำรวจว่าอัตลักษณ์มีส่วนสำคัญในการพูดคุยครั้งนี้หรือไม่และเพื่อที่คุณจะเข้าใจสิ่งนี้มากขึ้นผมมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับมีคุณหมอท่านหนึ่งครับชื่อว่าคุณเจโรเซนบลูม นายแพทย์ท่านนี้ครับจบการศึกษาในปี 1996 จนกระทั่งนายแพทย์เจโรเซนบลูมนะครับผมจะเรียกว่านายแพทย์เจนะครับนายแพทย์เจเริ่มได้เข้ามาสู่แวดวงการทำงานผมใส่แว่นนายแพทย์เจครับเริ่มได้เข้ามาแวดวงการทำงานแน่นอนว่าคุณเป็นหมอคุณต้องเจอใครครับคุณก็ต้องเจอคนไข้คุณต้องเจอผู้ป่วยคุณต้องเจอโรงพยาบาลคุณต้องเจอนางพยาบาลแต่สิ่งที่น่าสนใจมากครับนายแพทย์เจโรเซนบลูมครับ ได้ค้นพบความผิดปกติบางอย่างสำหรับคนไข้ที่เข้ามาแล้วต้องทำการฉีดวัคซีนครับเรามาดูว่าเรื่องราวนี้เป็นอย่างไรลองคิดภาพตามผมนะครับผมจะนำเรื่องราวแบบสรุปย่อมาเล่าให้ฟังในแพทย์ท่านนี้ครับก็จะเจอคนมากหน้าหลายตาเวลาจะมาตรวจสุขภาพมารักษาสุขภาพและแน่นอนว่าหนึ่งในแนวทางการรักษาที่เขาก็จะใช้กันค่อนข้างบ่อยก็คือการฉีดวัคซีนพยายามมองว่ามันเป็นวัคซีนนะครับ บางคนก็จะมาคนเดียว บางคนก็จะมากับลูก แต่สิ่งที่เขาเจอแล้วมันผิดปกติมากคือจะมีคนอยู่บางกลุ่มที่ปฏิเสธวัคซีนปฏิเสธวัคซีนในที่นี้ก็คือปฏิเสธเลยครับยังไงก็ไม่เอาตอนแรกเขาก็นึกว่าคนกลัวหรือว่าอะไรก็ตามแต่เขาก็เลยถามว่าทำไมบางคนถึงกลัววัคซีน
คนที่กลัววัคซีนหรือคนที่ปฏิเสธวัคซีนเขาจะตอบว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นแผนการตลาดของบริษัทนั้นให้เราเนี่ยรับวัคซีนไปเขาจะได้อะไรเขาเรียกว่าจะได้เติบโตทางธุรกิจหรือรัฐบาลอยากจะฝังไมโครชิปเข้าไปในตัวของเราเคยได้ยินทฤษฎีสมคบคิดแบบนี้ไหมครับหรือบางที่ก็จะบอกว่าเขาจะฉีดเชื้ออะไรบางตัวแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเชื่อฟังรัฐบาลมันก็จะมีทฤษฎีสมคบคิดเต็มไปหมดเลยแต่ทีนี้ความจริงที่นายแพทย์โรเซนบูมที่ท่านเป็นหมอนะครับท่านก็พบว่าจริงๆแล้ววัคซีนที่โรงพยาบาลให้ฉีดมันก็คือวัคซีนเพื่อที่จะรักษาโรคป้องกันโรคจนกระทั่งครับมาถึงปี 2020 ในปีนั้นมีอะไรครับทุกท่านในปี 2020 ครับมีโควิด -19 เกิดขึ้นมาและแน่นอนครับจำช่วงเวลานั้นได้ไหมครับที่บางคนก็ปฏิเสธวัคซีนบางคนก็รับวัคซีนแต่เราก็เถียงกันไปเถียงกันมาแต่สำหรับนายแพทย์ท่านนี้ครับสมมติอยากให้คุณผู้ฟังมองว่าจริงๆแล้ววัคซีนเนี่ยมันควรฉีดนายแพทย์ท่านนี้ครับเขาก็เห็นว่าโควิด -19 มันมาขนาดนี้แล้วทุกคนจำเป็นต้องฉีดวัคซีนแต่ก็ยังไม่วายครับก็ยังมีคนปฏิเสธการฉีดวัคซีนอยู่ดีแต่รอบนี้ปฏิเสธหนักเลยครับนอกจากจะปฏิเสธวัคซีนแล้วยังจะโกรธด้วยหากคุณหมอหรือนายแพทย์พยายามให้ฉีดวัคซีนทีนี้คุณผู้ฟังลองคิดถึงกลไกการคิดของมนุษย์หน่อยผมอยากให้คุณโฟกัสกลุ่มที่ปฏิเสธการฉีดวัคซีนนะครับคุณว่าลึกๆแล้วพวกเขามีเหตุผลอะไรบ้างถึงเลือก no วัคซีนคุณคิดว่ามีเหตุผลอะไรบ้างครับลองทายมาเล่นๆดูครับบางทีเขาอาจจะกลัวหรือบางทีมันอาจจะมีแรงขับเคลื่อนทางความคิดบางอย่างที่มันลึกกว่านั้นและเรามาดูคำตอบของเรื่องนี้กันครับในช่วงเวลานั้นครับนายแพทย์เจโรเซนบลูมครับก็พยายามทำให้คนเลือกที่จะฉีดวัคซีนกันมากขึ้นแต่มันเป็นปัญหามากเลยและเขาก็ไม่รู้ได้ว่าจริงๆแล้วต้นเหตุมันคืออะไรจนกระทั่งเขาได้ค้นพบเรื่องราวครับเรื่องของอัตลักษณ์ของมนุษย์เขาตั้งคำถามครับลึกๆแล้วความต้องการของคนกลุ่มนี้คืออะไรในการที่พวกเขาปฏิเสธวัคซีนนี่อาจจะเป็นคำตอบฟังดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ดีหรือแง่ร้ายมนุษย์ทุกคนล้วนสามารถถูกขับเคลื่อนด้วยแรงกดดันทางสังคมอันนี้คือกรณีที่1คำนี้สำคัญมากนะครับคำที่1ครับแรงกดดันทางสังคมคืออะไรครับสมมุติว่าผมมีเพื่อนอยู่ประมาณ7คนแล้วแทบทุกคนครับปฏิเสธการฉีดวัคซีนหมดเลยทีนี้ครับสมมุติเพื่อนของผมทุกคนปฏิเสธวัคซีนกันหมดเลยแล้วผมเป็นเพื่อนเขาคุณคิดว่าผมมีโอกาสสูงไหมครับที่ผมจะกลายเป็นคนปฏิเสธวัคซีนไปด้วยคำตอบคือสูงมากครับเพราะมันเป็นเรื่องของแรงกดดันทางสังคมนี่คือสิ่งที่นายแพทย์เจโรเซนบูมได้ค้นพบอย่างแรกครับอย่างที่1แรงกดดันทางสังคมสมมุติคนเขตนี้หากจะให้เขาฉีดวัคซีนรู้เลยว่าโอกาสปฏิเสธสูงมากแน่ๆเพราะสังคมอาณาเขตบริเวณนั้นมีความเชื่อแบบนี้แต่เท่านั้นยังไม่พอครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เริ่มเป็นปัจเจกบุคคลกันมากขึ้นอย่างที่2มันคือเรื่องของการไม่อยากถูกบังคับครับผมใช้คำนี้แล้วกันครับเจตจำนงอิสระแน่นอนว่าสมมุติมันมีแพนเดมิกในเรื่องของโรคระบาดเกิดขึ้นรัฐบาลก็จะพยายามทำให้ประชาชนไปฉีดวัคซีนแต่ทีนี้ก็จะมีประชาชนบางกลุ่มครับที่รู้สึกว่ารัฐบาลคุณมาสั่งเราได้อย่างไรและเมื่อถูกสั่งการไม่ทำตามก็จะเป็นสิ่งที่คนกลุ่มนี้ชื่นชอบมากครับโดยเฉพาะกลุ่มที่ปฏิเสธวัคซีนนี่คือสิ่งที่น่าสนใจครับอันนี้คือตัวที่2จนกระทั่งมันเกิดขึ้นไปเรื่อยๆบางคนก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ไม่จำเป็นต้องการวัคซีนก็ได้เพราะเท่าที่ผ่านมาในสมัยบรรพบุรุษของเราก็ไม่เห็นจำเป็นต้องมีวัคซีนก็ยังอยู่กันได้เป็นเรื่องของการคิดว่าตัวเองรู้ดีครับอันนี้อาจจะฟังดูแรงนะครับแต่ผมอยากให้คุณผู้ฟังมองเป็นกลางมากที่สุดตัวที่3คือการคิดว่าตัวเองรู้ดีแต่สิ่งเหล่านี้หากคุณลองสังเกตดูดีๆครับ
สิ่งเหล่านี้คือเรื่องของอัตลักษณ์ทางสังคมแทบทั้งสิ้นครับดังนั้นงานวิจัยพบครับอันนี้คืองานวิจัยนะครับงานวิจัยพบว่าผู้ต่อต้านวัคซีนมองว่าตัวเองฉลาดกว่าคนทั่วไปครับคิดวิเคราะห์เก่งกว่าและอนุญาตให้ธรรมชาติดูแลสุขภาพมากกว่าการเป็นผู้ต่อต้านวัคซีนทำให้พวกเขาได้รับประโยชน์ทางจิตใจตามที่การศึกษาเมื่อปี 2021 ได้ระบุไว้ครับคนที่ต่อต้านวัคซีนมีแนวโน้มว่าความเชื่อนี้จะเพิ่มความนับถือตนเองและความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน ผู้ที่ระบุว่าตัวเองกังขาเรื่องวัคซีนมีแนวโน้มจะมองผู้เชี่ยวชาญทางวิทยาศาสตร์และการแพทย์เป็นคนนอกที่เป็นภัยคุกคามครับคุณผู้ฟังเริ่มเห็นอะไรไหมครับคนที่ปฏิเสธวัคซีนลึกๆแล้วอาจจะไม่ได้กลัววัคซีนแต่อาจจะเป็นเรื่องของอัตลักษณ์ทางสังคม 1. แรงกดดันทางสังคม 2. เจตจำนงอิสระก็คือไม่อยากถูกรัฐบาลบังคับแต่ถ้าไม่บังคับจริงๆก็ฉีดได้แหละแต่เพราะโดนบังคับก็เลยไม่ฉีดอย่างที่3คือการคิดว่าตัวเองรู้ดีและอย่างที่4ขอแถมไปครับก็คือการรู้สึกแตกต่างคือสำหรับในแรงขับเคลื่อนทางจิตวิทยามนุษย์นะครับบางกรณีการที่เขาแตกต่างจากคนอื่นมันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองฉลาดและเรื่องของวัคซีนอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นได้ง่ายมากๆครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติคุณเป็นหมอคุณให้ผมฉีดวัคซีนแล้วผมไม่ฉีดแสดงว่าผมน่าจะมีอะไรที่ผมรู้บางอย่างแล้วคุณไม่รู้ผมเลยเลือกที่จะไม่ฉีดกับคุณทั้งที่ความเป็นจริงแล้วผมก็แค่คิดไปเองนี่แหละครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเรามาดูกันครับว่านายแพทย์เจโรเซนบลูมเขารับมือกับเรื่องนี้อย่างไรเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นครับนายแพทย์โรเซนบลูมครับจากที่ตอนแรกเขาก็จะบอกว่าเอ้ยคุณรู้ดีกว่าหมอได้ยังไงในวันนี้ครับเขาเปลี่ยนรูปแบบการสื่อสารหากวันนี้มีคนไข้พาลูกชายมาฉีดวัคซีนขอไปครับมีคนไข้พาลูกชายมารับการรักษาบางอย่างแล้วการรักษานี้จำเป็นที่จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนบางคนนะครับจากที่หน้ายิ้มแย้มกลายเป็นหน้าบึ้งไปเลยแล้วบอกว่า no ที่นี่ครับสิ่งที่นายแพทย์เจโรเซนบลูมทำคือการเปลี่ยนกลเม็ดการสื่อสารสิ่งที่เขาทำคือเป็นแบบนี้ครับคุณดูเป็นห่วงลูกชายคุณมากเลยนะครับลองเล่าให้ผมฟังหน่อยสิว่าสำหรับคุณแล้วความสัมพันธ์นี้มันมีความหมายอย่างไรต่อคุณครับทีนี้ครับพอผู้ชายคนนี้เจอคำถามแบบนี้ครับเขาก็เล่ายาวเลยครับว่าอ๋อเขาอยากให้ลูกชายของเขาได้รับความปลอดภัยแล้วเขาคิดว่าวัคซีนมันน่าจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเพราะลูกชายเขายังเป็นเด็กน่าจะยังไม่จำเป็นต้องรับวัคซีนและอีกอย่างเขาก็คิดว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ทางการตลาดสิ่งที่นายแพทย์เจโรเซนบลูมครับทำก็คือไม่ได้ต่อต้านแต่ก็บอกว่าอ๋อคุณคิดว่าการฉีดวัคซีนเป็นเรื่องของผลผลิตทางธุรกิจถูกต้องไหมครับพอจะเล่าให้ฟังไหมครับว่า อะไรทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นผมอยากรู้มากเลยพอนายแพทย์เจโรซันบุมถามไปเรื่อยๆครับผู้ปกครองคนนี้ก็เริ่มตอบไม่ถูกเพราะไม่สามารถอธิบายสิ่งที่ตัวเองเชื่อออกมาได้เพราะบางทีมันอาจจะเป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นจากแรงกดดันทางสังคมหรือเป็นความเชื่อที่เกิดจากอีโก้ของตัวเองจนกระทั่งเมื่อนายแพทย์เจโรซันบุมถามไปปุ๊บเขาก็เริ่มทำความเชื่อมโยงบางอย่างทำการแรปพออ๋อคุณมีลูกชายผมก็เป็นลูกชายคนเดียวเหมือนกันเลย เขาบอกว่าลูกชายคนโตจะดื้อคุณคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับอ๋อเหมือนกันเลยมันก็เกิดการเชื่อมโยงกันขึ้นพอมันเกิดการคอนเนคครับก็กลับกลายเป็นว่าคนไข้เริ่มรับฟังนายแพทย์เจโรเซนบลูมมากขึ้นจนกระทั่งคุยไปคุยมาครับจากตอนแรกที่เขาปฏิเสธการฉีดวัคซีนตอนนี้เขาเริ่มยอมรับการฉีดวัคซีนไปแล้วโดยที่นายแพทย์เจโรเซนบลูมของเราครับแทบไม่ได้โฆษณาอะไรออกไปเลยเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนของตัวเองและนี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณเห็นว่านายแพทย์เจโรเซนบลูมครับสิ่งที่เขาทำมีแค่เรื่องเดียวครับกลยุทธ์การสื่อสารนี่คือสิ่งเดียวที่เขาเปลี่ยนวัคซีนเป็นเหมือนเดิมเขายังใส่เสื้อกาวสีขาวอยู่เหมือนเดิมแต่สิ่งที่เขาเปลี่ยนมีแค่เรื่องของกลยุทธ์การสื่อสารแทบไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยครับผมเลยขออนุญาตอ่านตรงนี้ให้ฟังครับเป็นส่วนที่สำคัญมากเมื่อดรโรเซนบลูมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการศึกษาเรื่องนี้แล้วเขาเริ่มมองเห็นแสงสว่างบางครั้งเวลาหมอไปคุยกับคนไข้แล้วคนไข้ปฏิเสธหมอมักจะมีการตอบสนองที่ว่าเอ้ยหมอรู้ดีกว่าคุณนะคุณอย่ามาเถียงหมอแล้วการกระทำแบบนี้แหละครับจะยิ่งทำให้คนไข้ปฏิเสธหมอมากขึ้น
ถ้าคุณไม่ลืมว่าตัวเองเป็นพ่อแม่ด้วยคุณจะรู้ว่ามันน่ากลัวขนาดไหนที่ต้องตัดสินใจเรื่องสุขภาพให้ลูกๆและการที่คุณพยายามทำความเข้าใจเขานั่นเองจะเป็นการช่วยจุดประกายความเห็นอกเห็นใจขึ้นมาบ้างถ้าคุณไม่ลืมว่าตัวเองเป็นเพื่อนบ้านของใครสักคนคุณก็จะรู้เองว่าเพื่อนบ้านไม่พูดคำว่าผมรู้ดีกว่าคุณหรอกนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับจากคุณเจจนกระทั่งครับกระบวนการเหล่านี้สามารถทำให้คนยอมรับวัคซีนได้ง่ายมากขึ้นมันเป็นส่วนหนึ่งของการสนทนาแบบเราคือใครเพื่อให้การโน้มน้าวได้ผลเราจำเป็นต้องหาอัตลักษณ์ที่สามารถแบ่งปันกับอีกฝ่ายและยอมรับอัตลักษณ์นั้นได้ผมจะสรุปออกมาให้คุณผู้ฟังเข้าใจภาพง่ายๆนะครับปกติแล้วคุณหมอส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่ทุกคนเวลาเจอคนไข้แล้วคนไข้ปฏิเสธมันก็จะเกิดคอน FLICT บางอย่างเกิดขึ้นแต่ทีนี้พอคุณหมอครับเริ่มที่จะเขาเรียกว่าไม่ทำให้ตัวเองเป็นคนที่รู้ดีกว่าคนไข้ก็จะทำให้คนไข้เริ่มรับฟังเขามากขึ้นถามมากขึ้นยังจำรูปแบบการสื่อสารของพาร์ทที่แล้วได้ไหมครับถามฟังสรุปสิ่งที่คุณได้ยินแล้วก็ยืนยันว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นถูกต้องหรือไม่นี่คือสิ่งเดียวที่เขาทำจากในพาร์ทที่แล้วเลยครับดังนั้นคุณได้เห็นแล้วครับการสนทนาแบบเราคือใครก็คือว่าเราทุกคนล้วนมีอัตลักษณ์ทางสังคมซึ่งหล่อหลอมสิ่งที่เราพูดและได้ยินเรามักเรียกสิ่งนั้นว่าอีโก้อยู่หลายครั้งกฎข้อที่สำคัญข้อสุดท้ายครับหากคุณต้องการที่จะทำให้คนมีความเชื่อบางอย่างแล้วอยากให้เขาค่อยๆโดนโน้มน้าวหรือเปลี่ยนความเชื่อในสิ่งที่คุณเชื่อว่ามันดีกับเขาจงจำกฎข้อนี้ไว้เลยครับกฎข้อนี้สำคัญมากจงสรรเสริญผู้อื่นให้พวกเขารับรู้ว่าท่านได้ยินอารมณ์ของพวกเขาจงสรรเสริญผู้อื่นและทำให้พวกเขารับรู้ว่าเราเห็นอารมณ์ของพวกเขาอย่าพยายามเอาชนะคนด้วยการโต้แย้งเพราะนั่นจะทำลายความสัมพันธ์แล้วจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยดังนั้นบทสรุปของพาร์ทนี้ผมขออนุญาตอ่านตรงนี้ให้ฟังครับในการสนทนาเรื่องยากๆครับตัวแรกคือคุณหวังอะไรให้กำหนดแนวทางการกำหนดบรรทัดฐานให้ชัดเจนและจับดูว่าคุณอยากได้อะไรจากการสื่อสารครั้งนี้ห้ามกล่าวโทษห้ามโจมตีใครเป้าหมายคือการแบ่งปันความรู้สึกของคุณอย่างที่สองครับให้ดึงเป้าหมายของทุกคนออกมาคุณอาจจะมีจุดประสงค์บางอย่างในใจให้แบ่งปันออกมาจากนั้นถามคนอื่นๆว่าพวกเขาหวังว่าจะได้อะไรจากการสนทนาครั้งนี้และอย่างสุดท้ายให้ยอมรับและยอมรับไปเรื่อยๆความรู้สึกอึดอัดจะเป็นเรื่องธรรมชาติและมันจะมีประโยชน์โดยเฉพาะการสื่อสารในเรื่องยากๆเราจะพูดผิดเราจะถามคำถามโง่ๆในบางครั้งเราจะพูดสิ่งที่เราไม่ตระหนักว่ามันล้ำเส้นแต่เมื่อความอึดอัดเหล่านั้นเกิดขึ้นเราควรใช้โอกาสเหล่านี้เป็นโอกาสในการเรียนรู้มากกว่าการกล่าวโทษตัวเองและนี่ก็คือบทเรียนจากพาร์ทที่6ของ Super Communicators ครับเรามาถึงโค้งสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้แล้วครับและพาร์ทต่อไปน่าจะเป็นพาร์ทที่ผมชอบมากที่สุดและผมอยากให้ทุกท่านฟังให้จบจนถึงพาร์ทสุดท้ายนะครับและสำหรับพาร์ทนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยูวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับรู้สึกว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงเร็วใช่ไหมครับรู้สึกว่าจัดการชีวิตตัวเองมันยากขึ้นวันนี้เราจะมาแก้สิ่งนั้นกันครับถึงแม้มันจะมีบางอย่างที่เราควบคุมไม่ได้แต่จะมีอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากและถ้าคุณควบคุมสิ่งนี้ได้คุณจะควบคุมทุกอย่างในโลกนี้ได้เลยสิ่งนั้นครับคือตัวท่านเองเพียงแค่ว่าคุณไม่ยอมแพ้และวินัยชีวิตจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้คุณก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นไปได้สัมมนานี้ครับจัดขึ้นในเดือนสิงหาคม 2568 บัตรซิลเวอร์คุณจะได้เรียนออนไลน์2วันในวันที่13และ14สิงหาคมและบัตรโกลด์ครับหากคุณอยากจะมาเจอสัมมนาสดแบบออนไซต์ลงมือทำจริงๆเจอเวิร์กช็อปจริงๆเจอคอมมูนิตี้จริงๆเราจะมาได้เจอกันตัวเป็นๆด้วยสามารถดูรายละเอียดได้ที่ Line @TheLibrary หรือจะดูที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับและเวลาเรามาเจอกันครับเราจะมาค้นหาเครื่องมือนี้ไปด้วยกันเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ